ค
ขึ้นได้แล้วครับอันนั้นขึ้นเลยครับเนี่ยไอ้พักก่อนเนี่ยใส่ถุงเท้ากันเพื่อนจอนวันนี้มัน200 คนไม่รู้ว่าอากาศเอาลงชื่อไหมไม่พูดตรงไหนเสียงมันออกไปในข้างหลังจำเป็นมีมุมติดอากาศDKK ไหมครับDKK ไหมไม่เอามีแต่เพจไม่ใช่ไปอยู่อะไรบ้างครับปกติไปอยู่ใช่ค่ะแต่ว่าพวกหนูเราให้บริการคือเพราะว่ามันมีตู้เดียวมีตู้เดียวอาจจะก็ลองใจเย็นตัวนี้ค่ะจะเป็นซูเปอร์ลักชัวรี่ค่ะจะเป็นให้เก็บของด้านนอกจะมีตู้เก็บให้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นลักชัวรี่จะเป็นเก็บด้านบนค่ะตัวนั้นมีก็สมัยก่อนนี้ขึ้นได้นั่นแหละไม่ขออะไรเลยเหมือนกว่าดูไม่ได้มันต้องไปแล้วผมว่าเราไปเราต้องไปดีเราอยู่มีที่นวดไงเนี่ยมีเบลด้วยอ่ะรถไฟปกติไม่มีเบลอ่ะแบบรถไฟรุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นญี่ปุ่นเซ็นเซอร์ไหมยาวนะพูดได้ยินนี่เจ๊งจัดการ
เปิดนะซอ โอ้โหต้องรอบ่าย เดี๋ยวก็กลับขบวนนี้เลยเห็นไหมไม่ยอมเปิดมันต้องให้เราเปิดก่อน